ครับ สวัสดีครับ ผมผู้เกียรตินะครับ เป็น Cloud Solution Architect ที่ Microsoft ประเทศไทยครับ ผมเป็นผู้ชายผิวสีดำแดงนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อสีดำครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของคำว่า Hybrid นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ในตอนนี้คือคำว่า Innovation Anywhere นะครับคำว่า Innovation Anywhere เหตุเกิดขึ้นมาจากที่ว่าเราต้องการ develop application เราต้องการ develop ระบบการของเราที่มันดีๆใช่ไหมครับ ทีนี้เราอยากเอาแอปพลิเคชันของเราเนี่ยไปรันอยู่บนคลาวด์ที่มีความหลากหลายในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งไปรันอยู่บนฮาร์ดแวร์หรือเครื่องที่เรามีอยู่ในส่วนตัวในองค์กรของเราเองหรือไปรันอยู่บนที่เป็น Edge device ต่างๆ Microsoft ก็เลยทำการ develop Microsoft Azure Arc ขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็นตัวทำหน้าที่หลักในการจัดการบริหารแล้วก็ดูแลความเป็นไปของเรานะครับผมขอขยับมาอีกสไลด์หนึ่งนะครับมาดูกันว่าในคำว่า Microsoft Azure Arc เนี่ย Azure Arc ดีไซน์ขึ้นมามี3หลักใหญ่ๆนะครับก็คือว่าอันแรกเนี่ยเราทำไงถึงจะให้มีซอฟต์แวร์มีคอนโซล1คอนโซลนะครับแล้วเราก็จะเห็นพฤติกรรมทั้งหมดของซอฟต์แวร์ที่เรากำลังพัฒนาอยู่โดยที่ไม่ขัดกับกติกาของบริษัทไม่ขัดกับกติกาขององค์กรของเราเองนะครับอันที่2คือถ้าเราต้องการ build app ที่เป็น cloud native app นะครับ cloud native app หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนที่เรา develop ขึ้นมาเราก็สามารถ deploy บน cloud แต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีคลาวด์หลายๆเจ้าอยู่หรือแม้กระทั่ง on premise เองเรา develop cloud native app แล้วเรา deploy ได้ไหมเราก็ deploy ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่เรา deploy ปั๊บหรือก่อน deploy เราต้องทำอะไรบ้างฮะเราต้องรู้ว่าถ้าจะไป deploy ของ cloud แต่ละเจ้าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็หลังจาก deploy แล้วเราจะ monitor เป็นยังไงเราจะดูเป็นยังไงอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งดูแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำโดยเฉพาะยิ่งเรามีแอปเยอะคลาวด์เรายิ่งมีเยอะการจัดการบริหารมันก็จะใช้เวลาสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นเลยตอบคำถามที่3นะครับว่าตอนที่เรารันเนี่ยนะครับบางครั้งเรา develop แอปของเราแล้วแอปของเราเนี่ยใช้ cloud service ใช้ Azure Service อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นอย่าง Azure App Service ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากเราอยากเอาโปรแกรมของเราที่เคยทำเทสแล้วก็ใช้งานที่มันดีอยู่แล้วนะครับกับAzure App Service เหล่านี้ไปรันอยู่บนฮาร์ดแวร์ของเราเองหรือไปรันอยู่บนคลาวด์เจ้าอื่นนะครับเหตุผลนี้ก็สามารถจะเป็นที่มาที่ไปว่าทำไม Microsoft Azure Arc เนี่ยได้ถูกออกแบบขึ้นมาเรามาดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับว่าในสไลด์ที่3เนี่ยที่ผมกำลังโชว์ในตอนนี้จะเห็นว่าคำถามคือแล้วถ้าผมต้องการจะไปจัดการบริหารผมต้องการจะไปดูแลแล้วชีวิตผมต้องเป็นยังไงบ้างนะครับชีวิตผมก็คือผมก็ยังใช้คอมมานด์เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะใช้ผ่าน Portal ผ่าน PowerShell หรือผ่าน CLI หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถทำการ provisioning resource ต่างๆนะครับให้ไปอยู่ในคลาวด์ของ Microsoft เองหรือคลาวด์อื่นๆนะครับหรือที่เป็น hardware vendor หรือเป็นฮาร์ดแวร์ที่เรามีไว้ส่วนตัวโดยที่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ภายใต้การควบคุมและการดูแลรักษาของเรานะครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ผมขออนุญาตขยับมานะฮะมาว่าในวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่น่าสนใจนะฮะก็คือแขกรับเชิญของเราจะมาเล่าให้ฟังว่านะครับถ้าเกิดในประสบการณ์ที่เขาทำงานอยู่นะครับที่เป็น developer ผมกำลังขยับไปที่สไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะครับซึ่งในกรณีของ developer เองนะครับ developer เองเนี่ยเขาในมุมมองของ developer ทำอะไรบ้างนะครับนะฮะแล้วก็ผมขออนุญาตตัดเข้ามาแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับก็คือคุณป้องกันนะครับซึ่งคุณป้องกันก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังว่าหลังจากที่เริ่มใช้หรือสนุกกับ Microsoft Azure Arc แล้วนะครับตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตเชิญนะฮะคุณวิทยวัฒน์เข้ามาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังกันครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณฟูเกียรติสวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนบ่ายนะครับผมนะครับนายวิทยวัฒน์กลับไปแก้วนะครับผมชื่อเล่นผมชื่อป้องกันนะครับผมเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับไม่ใช่นะครับจริงๆก็คือเป็นตัวแทนจากกลุ่มเขียนโปรแกรมนะครับโดยเราจะแบ่งปันความรู้ทางด้าน Microsoft แล้วก็ Azure เนี่ยนะครับผมให้กับโปรแกรมเมอร์ในประเทศไทยนะครับผมผ่านทางช่องทางก็คือโค้ดสนุกนะครับซึ่งเป็น Facebook Fanpage ของเราเองแล้วก็ผ่านอีกช่องทางหนึ่งก็คือกลุ่ม .NET Thailand นะครับผมซึ่งเวลาเราติดปัญหาหรือเราเรียนอะไรต่างๆเพิ่มมาได้ปุ๊บเราก็จะแบ่งปันความรู้เนี่ยมาที่ช่องทางนี้นะครับผมวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาแชร์เนื้อหาในมุมมองของ Developer นะครับผมได้ครับก็ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้ดูภาพหนึ่งก่อนนะครับผมเนี่ยนะครับภาพนี้ก็คือจะเป็นระบบปัจจุบันที่ผมทำให้กับลูกค้าโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งในโปรเจกต์นั้นก็จะมีลูกค้าหลายๆเจ้าอยู่นะครับผมเริ่มใช้ Azure ตั้งแต่ตั้งไข่เลยหมายถึงว่าตั้งแต่โปรเจกต์ผมยังเป็น MVP มีลูกค้าแค่บริษัทเดียวนะครับในตอนแรกเนี่ยเราก็ใช้บริการ Azure ไม่กี่อย่างเช่นใช้ตัว App Service นะครับสำหรับโฮสต์ตัวเว็บไซต์ใช้ตัวแอปตัว SQL Database สำหรับในการวาง Database แล้วก็ใช้ตัว Blob Storage สำหรับเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับผมซึ่งทุกอย่างบริการที่ผมพยายามเลือกเนี่ยในมุม Developer แบบผมจะชอบใช้บริการ Cloud Service Model แบบที่เรียกว่า PaaS นะครับเพราะว่า
การจัดการในมุม developer ผมดูแลแค่เรื่องของ configuration และก็เรื่องของ data นะครับส่วนเรื่องของ infrastructure OS หรืออะไรต่างๆผมให้ทาง Microsoft เป็นคนดูแลหมดเลยทำให้ผมสามารถโฟกัสเฉพาะงานแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าได้เร็วนะครับซึ่งพอระบบเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผมนะครับลูกค้าก็นะครับมีการที่จะเจ้าใหม่ๆก็เริ่มอยากเข้ามาใช้ในระบบเราบ้างนะครับผมสิ่งที่ผมสามารถทำได้และ Azure provide ไปให้นะครับก็คือผมสามารถที่จะ provision ลูก customer เจ้าที่2หรือเจ้าที่3ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมแล้วก็เริ่มเกิด requirement ว่าเราสามารถเอาลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยมาเชื่อมกันได้ไหมนะครับซึ่งบริการต่างๆพวกเนี้ย Azure ก็มี provide ไว้อยู่แล้วนะครับเช่นตัวAzure Event Grid นะครับเราสามารถเอามาใช้เพื่อทำ Event Driven Architecture ได้นะครับหรือตัว API Management เพื่อใช้ในการ routing ในการสื่อสารกันมันง่ายได้สะดวกขึ้นนะครับผมซึ่งทุกอย่างไปได้สมูทมากถ้าทุกอย่างอยู่บน Azure นะครับแต่ว่าผมอยากให้ดูสไลด์ถัดไปนะครับผมมีหลายๆครั้งครับที่ลูกค้าของเราเนี่ยเขาสอบถามมาว่าโอเคระบบคุณรันอยู่บน Azure ได้ 100% ดีมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากใช้ด้วยแต่ระบบเขามีข้อมูลเขาลงทุนไปกับ on-premise data center ของเขาแล้วเขาจะทำยังไงดีหรือว่าเขาใช้ AWS อยู่เขาสามารถที่จะเอาระบบของเราไปรันอยู่บน AWS หรือ on-premise ได้ไหมนะครับทุกครั้งที่ผมเจอคำถามนี้เนี่ยหน้าที่ของผมก็จะต้องเข้าไปผมกับทีมก็จะเข้าไปค้นหาดูว่าแล้วบริการที่เราใช้อยู่บน Azure เนี่ยไปใช้ที่อื่นเราจะต้องแก้ไขยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าไปใช้ใน on-premise เนี่ยผมต้องติดตั้ง Windows Server นะผมต้องติดตั้งตัว IIS แล้วก็ตัว .NET Runtime นะครับรวมถึง SQL Server เพื่อให้ระบบเราสามารถใช้ Database ใช้เว็บได้เป็นต้นนะครับหรือถ้าผมจะไปใช้ตัว AWS เนี่ยผมก็ต้องไปศึกษาตัว Elastic Beanstalk อย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าตัว AWS RDS เพื่อให้ผมใช้ Web Server กับ Database ได้นะครับผมหลังจากศึกษาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่ม POC เราก็ต้องเทสว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับผมแต่ส่วนที่ผมมองว่ายากที่สุดเลยก็คือว่าการที่เราจะดูแลการจัดการหลังจากนี้ครับเป็นเรื่องยากเพราะว่าปกติที่ผมดูทุกอย่างผ่าน Azure ช่องทางเดียวนะครับแต่กลายเป็นว่าต่อไปผมจะต้องหาแดชบอร์ดหรือหาพอร์ทัลอื่นๆเพื่อที่จะไปคุมบริการอื่นๆด้วยทำให้โอกาสที่เราจะบริการลูกค้าได้เต็มที่เนี่ยค่อนข้างยากนะครับในเซสชันนี้ผมเลยรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เห็นตัว Azure Arc นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า Azure Arc เนี่ยจริงๆใน Azure Arc มีบริการหลากหลายอย่างมากนะครับแต่ที่ผมอยากจะยกมาคือเรื่องบริการหนึ่งนะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้ผมเอาบริการแบบ PaaS ตรงนี้นะครับผมไปรันอยู่บน on-premise หรือว่า cloud เจ้าอื่นๆก็ได้นะครับความหมายผมคือผมสามารถเอาประสบการณ์การทำงานแบบ PaaS บน Azure App Service บน Azure SQL หรือว่าบนตัวEvent Grid อย่างเงี้ยครับ API Management เนี่ยตรงนี้ผมสามารถที่จะเอาไป deploy อยู่บน on-premise หรือ cloud เจ้าอื่นได้เลยนะครับหรือว่าในอนาคตถ้าผมอยากจะใช้บริการเช่นการเขียน workflow ขึ้นมาแบบ low code นะครับผมก็ใช้ตัว Logic App ก็ได้หรือถ้าผมอยากทำ serverless ผมก็ใช้ตัว Azure Function ก็ได้นะครับผมก็เลยอยากให้ดูว่าการเซตอัพมันง่ายมากนะครับเดี๋ยวในสไลด์นี้นะครับผมอยากให้เห็นว่าวิธีนะครับรูปแบบในการใช้งาน Arc เนี่ยนะครับก็คือ1เราแค่ติดตั้ง Kubernetes Cluster นะครับผม Cluster เนี่ยไว้ที่ on-premise หรือว่าไว้ที่คลาวด์เจ้าอื่นๆนะครับพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาสคริปต์ที่อยู่ใน Azure Arc เนี่ยไปรันนะครับผมพอไปรันเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการลงทะเบียนว่าคลาวด์ในคลาวด์เจ้าอื่นๆเนี่ยได้มีการลงทะเบียนเป็น region custom region หนึ่งขึ้นมาอยู่ในระบบเราถ้าเราสังเกตดรอปดาวข้างล่างนะครับตรง region เราจะเห็นว่ามันเป็น custom drop down พิเศษนะครับผมเพื่อทำให้เราสามารถที่จะเลือก region ที่อยู่ใน data center ของลูกค้าหรือว่าคลาวด์เจ้าอื่นของลูกค้าได้นะครับแล้วที่เหลือการทำงานเหมือนเดิมนะครับประสบการณ์ที่เหลือคือผมสามารถใช้การทำงานแบบ Azure App Service ของผมได้ทำงานต่อได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขอหยิบตัวอย่างที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์สัก3หัวข้อมาให้ดูนะครับโดยอันแรกนะครับผมจะเป็นเรื่องของ deployment นะครับก็คือใน Azure App Service นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกที่จะ deploy ได้ว่าเราอยาก deploy บน Linux Server หรือเราอยาก deploy บน Windows Server นะครับผมแล้วก็การ deploy เนี่ยเราได้2วิธีด้วยนะครับผมก็คือเราสามารถ deploy ทั้งแบบโค้ดนะครับแล้วก็หรือว่าแบบคอนเทนเนอร์นะครับแบบโค้ดหมายถึงว่าทางตัว App Service เนี่ยเรามีโค้ดเรามี runtime ติดตั้งไว้ให้แล้วเช่นถ้าใน Linux เนี่ยเรามี .NET Core เรามี Node.js นะครับถ้าใน Windows เราก็มี .NET Framework ด้วยอย่างนี้นะครับผมเราสามารถ build แค่โค้ดเราแล้วก็เอาโค้ดเราขึ้นไปรันบนเว็บได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเราอยากจะใช้ระบบภาษาที่มันไม่มี runtime อยู่เช่น Golang อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถ build เป็น image เป็น Docker แล้วเราก็ไปรันอยู่บนLinux Container แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็สะดวกในการ deploy มากนะครับมีช่องทางให้เลือกได้หลายแบบนะครับผมแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับผมตรงนี้นะครับอีกอันนึงที่ผมมองว่ามีประโยชน์และได้ใช้บ่อยมากนะครับคือเรื่องของการทำ scaling นะครับออปชันที่มีมาให้เนี่ยมีเยอะคือผมสามารถที่จะ scale up เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ผมมันมีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์หรือผมสามารถ scale out ให้ระบบเนี่ยมันมี instance มากกว่า1 instance ก็ได้นะครับแต่ที่เจ๋งที่สุดที่ชอบมากใช้ไม่กี่คลิกก็ได้แล้วก็คือตัวทำ auto scaling นะครับหมายถึงว่า
ผมสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าถ้าเกิดช่วงที่ผมกำลังหลับอยู่เนี่ยลูกค้าเข้ามาจำนวนมากๆเนี่ยตัวระบบมันจะทำการออโต้สเกลเพิ่มให้นะครับอย่างในกราฟที่เราจะเห็นข้างล่างเนี่ยผมเซตไว้ว่าถ้ามีคนใช้ CPU ถ้าเกิดเครื่องมันถูกใช้ CPU เกินสัก 70% มันค่อยๆขยายขึ้นแล้วก็มันก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับกราฟก็เลยจะขึ้นแล้วก็ลงนะครับผมแล้วก็ในสไลด์สุดท้ายถัดไปนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็ระบบที่ดีก็ต้องมีการ monitoring ที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเรามีบริการชื่อ Application Insight นะครับผมซึ่งช่วยชีวิตผมบ่อยมากนะครับคือเวลาผมติดปัญหาระบบเริ่มช้าอะไรต่างๆเนี่ยผมจะเข้ามาดูที่นี่ก่อนนะครับแล้วที่ผมทำคือผมแทบจะไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับในการที่ผมจะเอา Insight ข้อมูลต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระบบขึ้นมานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีบริการตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับครับขอบคุณมากครับครับคุณป้องกันครับเห็นไหมครับว่าในมุมมองของ Developer เมื่อกี้ผมฟังนะที่น่าสนใจคือผมยังสามารถใช้ ARM template นะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างที่เคยทำอยู่บน Microsoft Azure Cloud เนี่ยนะฮะแล้วก็ทำ ARM template แล้วก็เอา ARM template ที่เคยมีแต่ว่าผมก็มาเปลี่ยน location หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งของ region เนี่ยให้กลายเป็น region ของเราเองซึ่งแน่นอนเราก็สามารถตั้ง region ชื่ออะไรก็ได้ถูกไหมครับอันที่2ที่ผมเห็นรู้สึกน่าสนใจมากก็คือตัวอย่างเช่นไอ้ฟังก์ชันฟีเจอร์อย่างพวก auto scale พวก app insight สิ่งพวกนี้ซึ่งเราเคยมีอยู่แล้วเราเคยใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยชน์โดยปริยายเลยซึ่งตอนนี้เรามามองอีกมุมมองนะครับอีกมุมมองหมายความว่าเมื่อกี้เนี่ยมุมมองของ developer นะครับแต่สำหรับมุมมองคนที่เล่นกับ Data ชอบเรื่อง Data มากชีวิตอยู่กับ Data ตลอดนะครับซึ่งเราจะมีคุณทอยเนี่ยเขาจะมาเล่าให้เราฟังนะฮะว่าในกรณีของ Microsoft Azure Arc เนี่ย Azure Arc ที่เราพูดถึงตอนนี้นะครับมีประโยชน์อะไรบ้างในมุมมองของคนที่เล่นกับ Data ตอนนี้ผมขออนุญาตเชิญคุณกสิดิษฐ์นะครับเข้ามาเป็นคนแชร์ประสบการณ์ให้เราอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับทุกคนผมทอยครับกสิดิษฐ์สระมงคลครับสวัสดีพี่ฟูเกียรติพี่ป้องด้วยครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับผมวันนี้ทอยครับเป็นแอดมินเพจ Datalogy นะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทไทย Samsung Electronics ครับผมมาเป็น Data Analytics Manager ที่นี่ก็เป็นแฟนบอยของ Azure อยู่แล้วครับผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับวันนี้ทอยใส่หมวกสีเหลืองครับผมแล้วก็เสื้อฮู้ดสีน้ำเงินเข้มครับเป็นชุดตัวเก่งของทอยดีกว่าหลายคนน่าจะเห็นชุดนี้บ่อยอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มกันทอยอยากจะเล่าประสบการณ์คร่าวๆนิดนึงครับผมให้ทุกคนรู้จักทอยมากขึ้นคือหลายคนจะรู้สึกว่าทอยเป็นฝั่ง Data แต่เมื่อวานที่ทอยคุยกับพี่ป้องพี่ฟูครับผมทอยรู้สึกว่าซอฟต์แวร์กับ Data เนี่ยมันเป็นโลกที่แบบแทบจะโอเวอร์แลปกันเลยครับช่วงต้นปีที่ผ่านมาทอยได้มีโอกาสไปทำงานเป็นซอฟต์แวร์ Developer ก็คือเปลี่ยนสายเลยไปทำงานอยู่ที่ออสนะครับสไลด์หน้าถัดไปจะมีเวนไดอะแกรมอยู่ครับผมที่มันทับซ้อนกันอยู่ทอยอยากจะพูดอย่างนี้ครับผมว่าซอฟต์แวร์เนี่ยคือการเขียนโค้ดเพื่อไป manipulate data เนาะแล้วตัวทอยที่เป็น data science อย่างเงี้ยผมก็ใช้งานทั้ง2 อย่างเนี่ยอยู่คู่กันตลอดเลยนะครับรู้สึกว่าซอฟต์แวร์กับ data มันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ Azure ผมเป็นสิ่งที่มาช่วยให้แบบเราทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับทอยพูดถึงงาน machine learning ในการของผม machine learning จริงก็คือเป็นโปรเจกต์ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เราต้อง collect data มาใช่ไหมครับผมมา train model test modelเราต้องแพ็กเกจโมเดลเราเป็นแบบคอนเทนเนอร์ส่งคอนเทนเนอร์เราไป deploy ตามคลัสเตอร์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็น API ขึ้นมาสมัยก่อนครับผมก่อนที่ทอยจะมาใช้เทคโนโลยีที่ทอยพูดเมื่อกี้การ build โมเดล train โมเดล test ไปจนถึง deploy มันใช้เวลานานมากเลยครับพี่ฟูเช่นสมัยทอยอยู่ที่เทลโก้เจ้านึงครับผมทุกคนรู้แล้วที่ไหนนะครับทอยใช้เวลา train โมเดลจนถึง deploy อาจจะประมาณ 3-4 เดือนเลยแต่พอเรามี Azure Arc อะไรพวกนี้ครับผมเทคโนโลยีพวกนี้ช่วยเรา deploy โมเดลจากเดือนกลายเป็นวันได้เลยครับผมมันจะเร็วขึ้นมามากแล้วก็เรานำเทคโนโลยีเช่นเทคโนโลยีที่เราใช้บน cloud สามารถดึงมาใช้ใน on premise ก็ได้หรือว่าจะอยู่ใน edge computing ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับบนหน้าจอตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า architecture จริงๆก็ค่อนข้างแบบจะเรียบง่ายนะอะไรที่ทุกคนเคยทำอยู่บน cloud อยู่แล้วครับนึกภาพตามพร้อมว่าเราสามารถดึงมาใช้บน on prem หรือว่า edge computing ได้เลยที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็จะมีเรื่องของArc Enable Data ที่เราเปิดให้ใช้งานตอนนี้ก็จะมี SQL นะครับผม SQL เป็นคล้ายๆว่าเราสามารถเอาตัว SQL Server ของเราเนี่ยไปรันอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับผมรันอยู่บน Kubernetes Cluster นะครับผมอย่างที่พี่ป้องกันบอกเมื่อกี้เลยวิธีการ Set up ก็ง่ายมากเราล็อกอินเข้าไปอยู่บน Azure ใช่ไหมครับผมบน Portal ของเราเราก็ add เครื่องไหนขึ้นไปตั้งชื่อว่า Toy VM local ก็ได้ครับเสร็จแล้วมันก็จะให้สคริปต์มาตัวหนึ่งเราเอาสคริปต์ตัวนั้นไปรันอยู่ที่ VM local ของเราตัว Azure Portal ก็จะเห็นเครื่องนั้นเลยเราสามารถจัดการมันได้สามารถอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ได้สามารถดูเรื่อง security monitoring ต่างๆครับผม
ซึ่งพวกนี้ก็จะมีประโยชน์มากในการเอามาทำงานด้าน Data หรือ Machine Learning ต่อไปนะครับเราลองดูสไลด์ต่อไปนิดนึงครับผมหน้านี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นข้อดีแล้วกันข้อดีของการที่เราใช้ Azure Arc Enable Data Service นะครับมันก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะสมัยก่อนทุกคนน่าจะรู้ดีเวลาเรามี let's say เรามี database ตัวหนึ่งเราอยากจะอัปเดต patch อยากจะแบบ migrate data นู่นนี่นั่นมันใช้เวลานานมากแล้วมันก็ลำบากมากเลยนะครับ database admin เนี่ยเหงื่อแตกพักๆเลยนะครับพอมาถึงทุกวันนี้ชีวิตก็จะง่ายขึ้นมาถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีที่ Microsoft สร้างขึ้นมา Azure Arc ตัวนี้ส่วนตัวคอยคิดว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันเกิดมาได้สักประมาณ2 ปีแล้วทอยเห็นซัตย่าเขาพรีเซนต์มาตั้งแต่2019ตอนนี้ทอยเชื่อว่าหลายที่ก็เริ่มที่จะนำคอนเซ็ปต์พวกนี้มาใช้ละนะครับเราดูหน้าต่อไปครับผมขอแบ็กกลับไปหน้าหนึ่งได้ไหมครับช้างโอเคหน้านี้จริงๆแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ5สเต็ปครับผมที่เราสามารถนำตัวเทคโนโลยีตัวนี้มาประยุกต์ใช้ใน local หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราได้เลย on premise นะครับก็ set up Kubernetes นะครับผมมีการ set up server มันจะมีตัว Arc Agent อยู่นะครับผมที่เราไปลงอยู่ที่เครื่องเสร็จแล้วเราก็ทำตาม process ซึ่งมันมี document สอนทุกคนอ่านอยู่แล้วนะเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะแชร์ document ให้ด้วยนะครับพอเราขึ้น server ปุ๊บมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมลองดูภาพวันนี้เรามี dashboard อันหนึ่ง portal นะครับผมที่เราสามารถเห็น resource ทั้งหมดของเราไม่ว่าจะอยู่บน cloud อยู่ on prem จะเป็น multi cloud ก็ได้จะเป็นอยู่ cloud ของเจ้าอื่นเช่นแบบ AWS หรือว่าจะไปอยู่ของ Google Cloud ก็ได้นะครับไหนๆเราก็พูดถึงฝั่งเพื่อนของเราละ AWS กับ Google Cloud ของฝั่งนั้นก็จะมีเทคโนโลยีคล้ายๆกันอย่าง Google Cloud จะมี Anthos ที่ทำเป็น multi cloud แบบนี้ได้เป็น hybrid นะครับฝั่ง AWS ก็อาจจะมีตัว Outpost นะครับผมที่มันต้องซื้อเป็นเครื่องไปตั้งอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ on prem ของเราซึ่งนั้นก็จะมีพวก upfront cost แต่คราวนี้ Azure Arc มันต่างตรงที่เราแค่แบบ register เครื่อง local เราแล้วผมขึ้นไปอยู่บน portal ของเราได้เลยแล้วก็ manage ได้ปกติเพราะว่านี้เป็นข้อดีมากครับผมแล้ว Microsoft ก็เพราะว่าจริงจังกับเรื่องนี้มากทอยตื่นเต้นมากเลยตั้งแต่ที่ทอยได้รู้จัก Azure Arc ตัวนี้นะครับโอเคครับผมมาลองดูหน้าต่อไปครับอีกอันหนึ่งที่พอเรา register ทั้งหมดที่อยู่บน Azure Arc แล้วเนี่ยนะครับผมเราสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า ARM template ก็ได้ Azure Resource Manager นะครับผมตัวนี้จะเป็น template ที่เราสามารถใช้ที่ provision ตัว resource ใหม่ได้ซึ่งบนหน้าจอตัวนี้มันเป็นแบบ storage ใช่ไหมจริงๆ storage มันยังไม่ available นะครับผมแต่ว่าทอยเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าในอนาคตต่อๆไปครับผมปีหน้าปีต่อๆไปเนี่ยการจัดการ resource ต่างๆครับผมที่อยู่ on prem ของเราเนี่ยสามารถใช้เทคโนโลยีตัวเดียวกันนะครับผมใช้โปรโตคอล process เดียวกันเลยกับที่เราทำอยู่บน Azure Cloud ตอนนี้นะครับซึ่งชีวิตก็จะง่ายมากหน้าถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆให้ลองดูครับผมเราสามารถเขียน template ARM ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ provision resource เราหลายๆอย่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นSeco DB ครับผม App Service ที่พี่ป้องบอกเมื่อกี้คราวนี้2หน้าสุดท้ายผมทอยจะมาพูดเรื่อง Machine Learning นิดนึงครับผมที่เกี่ยวข้องกับ Data นะครับ Azure Arc เนี่ยก็จะมีตัว Machine Learning ด้วยผมซึ่งผมตื่นเต้นมากนะครับสมัยก่อนเวลาที่เราจะเทรนโมเดลทีนึงเนี่ยเราใช้เวลากันนานมากนะครับผมกว่าจะ prep data กว่าจะ build จะ test โมเดลกว่าที่เราจะ deploy โมเดลได้นะครับผมทุกวันนี้พอเรามาใช้ตัว Azure Machine Learning Service ครับผมเราสามารถทำทุกอย่างทั้ง pipeline เลยจบภายในตัวของมันเองนะครับเราเรียกพวกนี้เป็น ML Ops ก็คือเราใช้ practice ของ developer แล้วก็ operation DevOps นั่นเองครับผมมาประยุกต์ใช้กับการ build machine learning model นะครับคราวนี้ลองนึกภาพดูว่าผมว่าวันนี้ data เราใหญ่มากเลย data เราอยู่ใน local สมัยก่อนเราจะต้องมีการอัปโหลด data เราขึ้นมาอยู่บน cloud ใช่ไหมครับผมเพื่อที่จะเทรนโมเดลบน cloud แล้วก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดโมเดลลงมาได้ด้วยต้องแบบ deploy เป็น API แล้วก็ต้องยิงไปยิงมาเสียเวลามากเลยครับผมแล้วก็ใช้มันจะมีพวก latency ด้วยเนาะมีความช้าทุกวันนี้ก็ผมเราสามารถมาติดตั้ง Azure Arc อยู่ที่ local หรือว่า on premise ของเราได้เลยที่มันอยู่ใกล้กับ data นะครับผมอาจจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเลยครับผมแล้วเราก็สามารถ build model train ไปจนถึงการ deploy ครับผมเป็น container นะครับสามารถ scale out ได้ด้วยนะครับผมเวลาที่มี traffic เข้ามาเยอะโมเดลของเราก็สามารถรองรับโหลดพวกนั้นไหวนะครับบนหน้าจอตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีพวก attach cluster ด้วย attach cluster ก็คือเราสามารถ attach ตัว Arc cluster เข้าไปอยู่ใน ML ของเราได้นะครับเพื่อ run ML โอเคครับแล้วก็สไลด์หน้าต่อไปครับผมหน้าสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นหน้าของ ML ที่ทอยใช้อยู่นะครับของ Azure ผมก็ง่ายมากทางด้านซ้ายมันก็จะเป็นคู่มือเป็นเหมือนกับ option ต่างๆที่เราสามารถเลือกได้นะครับเรา train test model เรา deploy แล้วเราก็สามารถทำ inference ได้เลยจบในแพลตฟอร์มเดียวลองนึกภาพว่าเทคโนโลยีที่อยู่บน cloud ตอนนี้ครับต่อไปมันสามารถดึงมาใช้รันบน
on premise ของเราได้นะครับผมสามารถรันอยู่ใน edge computing ของเราได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาเซตอัพเยอะเลยนะครับผมมี developer แค่ไม่กี่คนก็สามารถรันโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้ได้แล้วและนี่ก็คือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากอนาคตหน้าสุดท้ายผมทอยว่า Azure Arc เนี่ยต้องมาแน่จะกลายเป็นแบบ mainstream ที่ทุกบริษัทต้องใช้เลยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาที่ช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นครับในมุมของ Data Science แล้วก็ ML Operation ครับผมนะครับขอบคุณมากครับคุณทอยขอบคุณครับผมสังเกตนะครับทั้งคุณป้องกันและคุณทอยมีอันหนึ่งซึ่งคล้ายๆกันก็คือตอนที่เป็นอินฟราของซอฟต์แวร์ที่ใช้ ARM template ตอนที่คุณป้องกันโชว์เนี่ยก็คือผ่าน Portal แต่ว่าคุณทอยเนี่ยก็จะโชว์ลักษณะที่เป็น JSON ไฟล์แทนถูกไหมฮะก็คือท้ายสุดเราสามารถใช้ความรู้เดิมเนี่ยไป deploy อยู่บนอินฟราของ on premise เราก็ได้หรือของ cloud เจ้าอื่นก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญคืออย่างเมื่อกี้ที่คุณทอยแนะนำผมสนใจมากนะตรงเฉพาะที่เป็น flow ของ MLOps ซึ่งหมายความว่าdeveloper ที่ทำงานอยู่แล้วก็ developer สามารถจะมา consume โมเดลที่ฝั่ง data science นะฮะก็ไอ้ flow ทั้งหมดที่ consume พวก publish พวกอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ทำโมเดลไปถึงให้ developer ที่เป็นคุณป้องกัน consume นะครับก็สามารถทำได้โดยใช้ flow เดิมทั้งหมดน่าสนใจมากครับทีนี้เราจะมีช่วง Q&A ไหมใช่ไหมครับที่เผื่อจะมีคำถามจากทางบ้านนะครับจากทางบ้านเดี๋ยวผมขอดูทั้งคำถามจากทางบ้านนิดนึงครับว่าคำถามมีอะไรบ้างนะครับมีไหมมีคำถามเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนะครับว่ามีคำถามจากทางบ้านไหมครับเอาล่ะทีนี้ผมมีคำถามอันหนึ่งนะฮะที่คิดว่าน่าสนใจนะครับก็คือว่าในกรณีเดี๋ยวผมก็อ่านด้วยนะครับ ในกรณีที่ผมมีCI/CD pipeline เรียบร้อยแล้วการที่ผมจะใช้ประโยชน์จาก Azure Arc ผมต้องเปลี่ยนอะไรเยอะไหมครับคำถามนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับทางคุณป้องกันด้วยเหมือนคุณป้องกันพูดนิดๆตอนแรกเกี่ยวกับเรื่อง CI/CD pipeline ใช่เลยครับก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์ที่ Azure Arc จะช่วยเราได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลักๆผมยกตัวอย่างที่ผมใช้แล้วกันนะครับ CI/CD ที่ผมใช้ใน pipeline ตอนนี้ผมใช้ GitHub Action ทำอยู่นะครับแล้วก็ในนั้นน่ะผมก็ใช้ตัวAzure Command Line ในการที่เราจะรันเพื่อเราจะ deploy โค้ดของเราจาก Docker เนี่ยขึ้นไปอยู่บน Azure App Service นะครับถามว่าพอเราย้ายไป Azure Arc เราต้องทำอะไรเพิ่มไหมคำตอบคือไม่ต้องนะครับเพราะว่าคอมมานด์ทุกอย่างมันใช้งานเหมือนเดิมเพราะมันก็เหมือนกับเราอยู่บน Azure ถูกไหมฮะเราใช้ Azure เป็นตัวควบคุมเพราะฉะนั้นก็คือผมสามารถที่จะใช้ไพป์ไลน์เดิมนะครับโค้ดแบบเดิมนะครับแค่เราเปลี่ยนในส่วนของเรื่องของ configuration ต่างๆเช่น subscription key อะไรต่างๆของเขาเพื่อให้เรา config ตรงนั้นนะครับเท่านี้เราก็สามารถใช้ไพป์ไลน์กับ on premise หรือว่า cloud เจ้าอื่นได้เลยแต่เป็นไพป์ไลน์อยู่บน Azure ที่เราใช้ครับผมเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับผมได้ขอบคุณมากครับแสดงว่าตอนนี้คุณป้องกันใช้ไพป์ไลน์โดยใช้ GitHub Action ในการทำไพป์ไลน์ใช่ครับใช่คือทำง่ายมากทั้ง CI ทั้ง CD เลยครบวงจรเลยใช่ครับครบวงจรทุกอย่างเลยครับได้ครับผมขอตัดมาที่อีกคำถามนะฮะคำถามนี้จะเป็นคำถามบอกว่าปัจจุบันผมมีข้อมูลแต่ไม่ได้อยู่บนคลาวด์นะฮะข้อมูลอยู่ on premise ซึ่งเป็นล็อกที่เกิดจาก operation วันหนึ่งตกประมาณ4-5 เทราไบต์ต่อวันนะฮะซึ่งถ้าเกิดจะใช้ประโยชน์จาก Azure Arc มันจะใช้ประโยชน์ได้ไหมนะฮะคำถามประมาณนี้เพราะว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับที่เหมือนกับคล้ายๆคุณทอยพูดเกินนิดๆหน่อยๆใช่ไหมฮะว่ามันน่าจะมีประโยชน์ครับผมก็เพราะว่าพอเรามี data ใช่ไหมพี่ฟูมันต้องหาไอเดียว่าเราอยากจะเอา data พวกนี้ไปทำอะไรต่อยกตัวอย่างทอย Azure ว่าวันนี้เราอยากจะทำเป็น machine learning model แล้วกันสักอย่างหนึ่งเช่นแบบบน Azure ก็จะมี service machine learning ที่เกี่ยวกับพวก NLP อะไรพวกนี้หรือว่า computer vision ก็สามารถทำได้นะครับคราวนี้วิธีการก็คือถ้าเป็นทอยสมัยก่อนเราจะต้องย้าย data มีการอัปโหลด data จะอัปโหลดทีเดียวหมดเลยตู้มใช้เวลานานมากหรือว่าทำเป็นชั้นก็ได้อัปโหลดเป็น batch ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งมันจะใช้เวลานานแล้วก็หลายๆที่อาจจะมีข้อจำกัดเช่นแบบบางบริษัทเราไม่อยากจะให้เราเอาอัปโหลดแชทล็อกพวกนั้นขึ้นอยู่บนคลาวด์ด้วยฉะนั้นวิธีการแก้ง่ายสุดก็คือเรามาเซตอัพ Azure Arc อยู่ใน local ของเราได้เลยครับผม on premise นะครับเราอาจจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ local ขึ้นมาอันนึงเป็น stack แล้วเราก็ register เครื่องในของผมขึ้นไปอยู่บน Azure Arc นั่นเองเราสามารถต่อไปเพื่อนเราจะทำงานที่ไหนก็ได้ครับแค่ล็อกอินเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์เราก็สามารถ manage cluster หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นได้เลยนะครับผมสามารถติดตั้ง ML server เข้าไปก็ได้ครับผมเพื่อเทรนโมเดลใน local แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้โชว์ตัวอย่างสั้นๆสามารถ deploy เป็น container
Kubernetes cluster ครับผมแล้วก็ทำ inference ได้เลยนะครับต่อไป Data กับตัวโมเดลของเราทั้งหมดมันจะอยู่ใน process เดียวกันอยู่ใน area เดียวกันหมดเลยครับพี่แล้วมันก็จะสามารถจัดการได้ง่ายมากแล้วก็ทอยว่า tool ที่ทอยตื่นเต้นมากคือ Auto ML ผมเมื่อกี้ทอยอาจจะไม่ได้เมนชั่นแต่ Auto ML คือเราไม่ต้องใช้ data scientist มาเขียนโค้ดแล้วผมต่อไปเราแค่อัปโหลด data เข้าไปปุ๊บเราแค่เลือก objective ให้ถูกว่าเราอยากจะได้อะไรเสร็จปุ๊บAzureจะเทรนโมเดลเป็น1,000โมเดลให้เราเลยเราก็เลือกตัวที่ดีที่สุดให้เราพอเราได้ตัวที่ดีที่สุดปุ๊บเราก็เลือกว่าเราอยากจะ deploy ไปที่ Azure Arc ตัวนี้นะเพื่อทำ inference แล้วก็จบแล้วผมชีวิตก็จะง่ายมากซึ่งผมรอใช้อยู่ตอนนี้มันยัง preview อยู่คิดว่าปีหน้าน่าจะเป็น GA ละก็น่าจะได้เล่นด้วยกันครับผมคุณทอยผมถามนิดนะเพราะเอ่ยถึง Auto ML ผมสนใจขึ้นมาอ้าวแล้วบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วคนที่ทำ Data Science ทุกวันนี้ครับมัน impact ต่อชีวิตยังไงบ้างครับคือหรือว่าต้องหาความรู้อย่างอื่นเข้ามาเพิ่มละคือผมว่า data scientist มันจะมีอยู่สองขาที่ยังพอมีเวลานะครับขาที่1คือคนที่แบบไปพยายามทำเรื่อง advancement เราพยายามจะสร้างโมเดลใหม่สร้างอัลกอริทึมตัวใหม่คนนี้ต้องใช้ความรู้แมทเยอะแล้วก็คือพวกนี้อาจจะแบบว่ายังต้องการอยู่เยอะครับผมเพื่อที่จะสร้าง innovation เทคโนโลยีอะไรเงี้ยคล้ายๆ ML researcher ที่อยู่ Microsoft นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทอยจะมาที่กลุ่ม2มากกว่าคือเป็นคนใช้งานคล้ายๆเป็น userคือทอยไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้แบบต้องใช้ความรู้แมทเยอะทอยดึงสิ่งที่คนอื่นสร้างไปแล้วเนี่ยมาแอพพลายกับงานที่เราทำอยู่เพื่อแก้ปัญหาในธุรกิจของเราอะไรพวกนี้ครับซึ่งทอยรู้สึกว่า Auto ML จะตอบโจทย์กลุ่มที่2กลุ่มที่อยากจะมาทำแบบ practical application โดยที่เราจะไม่ต้องแบบเรียนแมทไม่ต้องจบ PhD มาก็สามารถใช้ได้ซึ่งต่อไปเพราะว่า ML for all เป็นเรื่องจริงเลยครับพี่ฟูต่อไปเด็กมัธยมทอยเชื่อว่าตอนนี้หลักสูตรก็เริ่มเรียนแล้วต่อไปก็จะได้ใช้ Azure ML ตั้งแต่เราตอนเรียนม.ปลายเลยก็ได้ผมฝันยังไงจริงๆนะผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่มันใกล้ตัวเราขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ Microsoft ก็จริงจังกับเรื่องการศึกษามากเหมือนกันครับผมชอบทั้ง2ท่านที่คุยนะฮะคือผมรู้สึกว่าไอคอนเซปต์ที่ผมก็ได้ถูกสอนมาเหมือนกันนะฮะบอกว่าเราให้ยืนบนไหล่ยักษ์ครับใช่ไหมฮะคืออะไรที่คนอื่นเขาทำเป็นฟาวเดชั่นที่ดีแล้วเนี่ยการที่จะทำอะไรใหม่แล้วก็ไปทำของเติมซ้ำมันไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราดูว่ามีอะไรอยู่บ้างแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามีซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างที่ทั้ง2ท่านแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สำหรับการ develop นะฮะก็คือเราใช้พื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วก็ต่อยอดที่เรามีหรือในฝั่งที่เป็น data นะครับแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามีแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เราถนัดนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับทั้ง2ท่านทีนี้ผมยังมีเวลาอีก2นาทีนะครับอีก2นาทีใช่ไหมคุณช้างบอกว่าอย่างนี้นะครับมันจะมีอีกสัก1คำถามไหมครับคุณช้างเดี๋ยวผมกำลังดูนะครับว่ามีอีกสัก1คำถามไหมถ้าผมถามได้ไหมครับผมแบบผมสนใจด้าน developer ผมถามพี่ป้องเนี่ยว่าพี่ป้องมีแนวทางการแบบพัฒนาตัวเองจะเป็น developer ได้ไงบ้างครับพี่แล้วก็เราต้องแบบมาใช้ cloud เลยไหมเริ่มเรียนจาก cloud เลยดีไหมครับพี่ถ้าเกิดเราอยากจะมาทำซอฟต์แวร์ตอนนี้ครับนั่นหมายความว่าคุณที่เป็น data science เนี่ยอยากเป็น developer ใช่ไหมฮะหรือว่าคุณทั่วไปใช่ผมอยากจะชิฟตัวเองจาก data ไปทำซอฟต์แวร์มากยิ่งขึ้นครับผมได้เลยครับก็จริงๆช่วงนี้ผมก็กำลังรีสกิลตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับผมมองว่าสิ่งสำคัญพื้นฐานที่สุดในการที่เราเป็น developer จริงๆคืออยากให้เรา back to basic ก่อนนะครับกลับไปดู standard บางอย่างที่เราควรจะมีก่อนอย่างเช่นอย่างผมเขียน .NET อย่างนี้นะครับผมในมุมของโปรแกรมมิ่งเนี่ยตัวภาษาที่ผมจะต้องเลือกผมต้องเลือกมาก่อนแล้วเพราะว่าผมสนใจที่จะใช้ภาษาไหนใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานเราเขาจะตอบโจทย์กับภาษานั้นหรือเปล่าเป็นอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจ syntax ระดับหนึ่งก่อนแล้วเราถึงค่อยเอา framework ในภาษานั้นมาต่อยอดเพิ่มนะครับผมอย่างเช่นตอนแรกผมอาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนนะครับแล้วผมค่อยมาเรียนรู้ OOP เขียนคอนเซปต์เรื่องของ design pattern ต่างๆให้เข้าใจนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นหลายๆอย่างพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราสามารถที่จะควบคุมตัวระบบของเราได้อย่างนี้นะครับผมเราค่อยลองดูว่าถ้าเราพัฒนาของบางอย่างขึ้นมาเองมันใช้เวลาขนาดนี้นะแต่ถ้าเราใช้อยู่บนคลาวด์เราลดเวลาในการจัดการตรงนั้นลงครับตรงนั้นถ้าเราเริ่มเห็นว่าตรงนั้นมันช่วยลดบริการลงได้ปุ๊บเนี่ยเราหยิบมาใช้ได้เลยนะครับผมพอเราหยิบมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เราสามารถ deliver งานได้เร็วขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าก่อนใช้ส่วนตัวผมแนะนำว่าผมอยากให้เรารู้ก่อนว่าถ้าเราต้องทำเองคร่าวๆเราจะทำยังไงนะครับแต่ว่าเวลาใช้จริงเราเลือกใช้บริการที่มีอยู่บนคลาวด์ก่อนดีกว่านะครับผมครับเรามีคำถามนะฮะบอกว่าบริการ Azure Arc ฟรีไหมคะนะครับคำตอบคือ
เป็นบริการที่ไม่ฟรีอะครับไม่ฟรีแต่ว่าคอสเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับคอสคือถามว่าคอสมีตรงไหนบ้างนะฮะฝั่งคอมพิวเนื่องจากคอมพิวเราไปใช้คอมพิวที่อื่นใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องการจัดการเรื่อง operate เนี่ยมันก็จะมีคอสตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งราคาไม่ได้แพงมากนะฮะที่ถามว่าราคาไม่ได้แพงมากเราจะดูได้ไงราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะไปที่ azure.com แล้วก็ดูคำว่า pricing ดูเราอาจจะทำโมเดลขึ้นมาคร่าวๆดูก็ได้ครับราคาสมเหตุสมผลครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนะครับเอาละนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะแล้วก็ที่คุณช้างเขาค้างไว้นานแล้วตรงสไลด์นะครับก็คือเรื่องของฟรีรีสอร์ทนะครับซึ่งหมายความว่าผมหลายท่านผมไปฟังคุณทอยเหมือนกันแล้วก็ทั้งคุณป้องกันคุณทอยนะครับแล้วก็มีการแนะนำว่าอันหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากทั้งสองท่านก็แนะนำเหมือนกันนะฮะคือว่าMicrosoft Learn เป็นแหล่งที่เริ่มต้นที่ดีนะฮะซึ่งผมรู้ว่าปัจจุบันทางคุณทอยก็อยากเป็น developer ทางคุณป้องกันก็อยากเป็น data science ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าไอ้ full stack เดี๋ยวนี้มันกว้างมากด้วย มัน full stack จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็ Microsoft Learn เป็นแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อาจจะลองแวะเข้าไปดูก็จะมี training นะฮะแล้วก็มีการเก็บแต้มแล้วก็มี lab มีอะไรให้ท่านลองทำด้วยรวมถึงอีกอันหนึ่งที่เป็น QR code ที่2คือเรื่องของ Source แล้วก็ Microsoft Source Newsletter ถ้าเกิดต้องการดูฟังข่าวสารพวกอัปเดตเทรนนิ่งต่างๆจากทีม Microsoft ที่เป็นทีม Dev โดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีซอสสำคัญและที่สำคัญที่สุดอันที่3สำหรับท่านที่กำลังสนใจจะสอบเซอร์นะฮะแล้วก็มีงบประมาณจำกัดนะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ท่านไป QR ที่3นี่แหละครับแล้วก็สแกนเข้าไปมันจะเรียกว่า Microsoft Ignite Cloud Skill Challenge ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีกติกาให้ท่านทำตามกติกาเข้าไปพอท่านทำจบกติกาปั๊บเราก็จะได้ voucher เพื่อไปสอบAzure Certification นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ท่านก็จะมี resource เอาไว้สอบได้ก็ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทั้งหมดที่อยู่หลังบ้านที่คอยช่วยจัดงานสำหรับวันนี้ทั้งหมดนะครับก็หวังว่านะครับเราคงได้มีโอกาสเจอกันอีกนะครับในออนไลน์ในสื่ออื่นๆแล้วก็รวมถึงกลับมาที่ Ignite ในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เวลาที่ท่านอยู่กับเราในช่วงบ่ายทั้งหมดขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ